คลองสวยน้ำใสไปอีกช่วงนึงนะครับนี่ฮะฝั่งนี้ที่เราเคยลอกแล้วนะที่เราลอกผักขึ้นแล้วนะครับปกติจะมองไม่เห็นทางเลยนะรกแบบมองไม่เห็นคลองเลยนะครับนี่ตอนนี้คลองสวยน้ำใสไปแล้วช่วงหนึ่งนะเดี๋ยวเราให้ดูฝั่งนี้ที่เราจะเดินไปลุยต่อนะเดี๋ยวเราข้ามฝายไปฝั่งนี้ดูเดินเพื่อนนู่นนะนี่คือคลองนะถัดไปนี่คือคลองนะนู่นนะมองไม่เห็นคลองเลยดูป่าดิฮะนี่เนี่ยโอ้โหรกจริงๆเดี๋ยวกลับมาดูที่เดิม กลับมาดูฝั่งนี้มันจะเป็นลักษณะฝั่งโน้นน่ะคล้ายๆกันมันจะลกแบบนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้เราทำมาแล้วนะฮะนี่สวยไหมครับ